ยุคแห่งการสำรวจทางทะเลตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่15ถึงศตวรรษที่17ประเทศมหาอำนาจในยุโรปได้จัดกองทัพออกเดินทางไปแสวงหาอาณานิคมในดินแดนต่างๆโดยเฉพาะโปรตุเกสและสเปนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเดินเรือถือเป็นมหาอำนาจในช่วงต้นของยุคถัดจากนั้นจึงเป็นยุคของอังกฤษฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ที่กลายเป็นเจ้าอาณานิคมเข้าไปยึดครองดินแดนต่างๆแทนในห้วงเวลานั้นมหาอำนาจทางทะเลในยุโรปได้มีการคิดค้นเรืออาวุธตลอดจนเครื่องมือในการกำหนดทิศทางนำร่องแบบใหม่ๆที่เป็นเสมือนนวัตกรรมแห่งการเดินทางทางทะเลออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่ออำนวยความสะดวกในการสำรวจและทำสงครามล่าอาณานิคมอับดุลไททูบได้รวบรวมเอา7เรือและอุปกรณ์สำคัญจากยุคแห่งการสำรวจทางทะเลมาฝากกันจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ1. เรือคาราเวลในศตวรรษที่15โปรตุเกสเริ่มผลิตเรือรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าคาราเวลเป็นเรือขนาดกลางที่มีเสากระโดงเรือ2หรือ3เสาและมีใบเรือทรงสามเหลี่ยมไม่ต้องใช้ลูกเรือช่วยในการเดินเรือมากนักในเวลาต่อมาเรือชนิดนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเรือหลักที่กะลาสีเรือชาวโปรตุเกสและสเปนใช้เป็นหลักในการสำรวจเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยเรือคาราเวลเคลื่อนที่ได้เร็วและง่ายกว่าเรือขนาดใหญ่แต่ด้วยขนาดที่เล็กกว่าทำให้มีพื้นที่บรรทุกสินค้าที่น้อยตัวอย่างเช่นเรือนีน่าและพินตาที่โคลัมบัสแล่นไปยังเกาะบาฮามัสในปี 1492 ในนามของสเปนโดยเรือเหล่านี้ต่างก็เป็นเรือคาราเวลทั้งคู่อย่างไรก็ตามในการเดินทางเที่ยวเดียวกันก็ยังมีเรือซานตามาเรียซึ่งเป็นเรือคาแรกที่มีขนาดใหญ่กว่าเดินทางร่วมขบวนไปด้วยกัน 2. เรือคาแรกเป็นเรือที่ทางโปรตุเกสสร้างขึ้นเช่นกันในช่วงเวลาเดียวกับเรือคาราเวลแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่ามีเสากระโดงเรือ3หรือ4เสาใบเรือมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมเหมาะสำหรับใช้บรรทุกสินค้าแล่นได้ช้ากว่าคล่องตัวน้อยกว่าเรือคาราเวลแต่ก็มีความทนทานสูงโดยเฉพาะในขณะที่ต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงในทะเลและเนื่องจากมีพื้นที่จัดเก็บมากกว่าคาราเวลนักสำรวจชาวโปรตุเกสและสเปนจึงใช้เรือประเภทนี้สำหรับการเดินทางไปยังตลาดเครื่องเทศเอเชียเรือคาแรกที่มีชื่อเสียงที่สุดลำหนึ่งจากยุคนี้คือเรือวิกตอเรียซึ่งเป็นเรือลำแรกที่ล่องไปรอบโลกโดยเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนกะลาสีเรือชาวโปรตุเกสเป็นผู้นำในการเดินทางในปี 1519 จนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1521 ในขณะที่เข้าโจมตีเกาะแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์เรือลำนี้ยังคงเดินทางต่อไปโดยไม่มีแมกเจลแลนและสิ้นสุดการเดินเรือในปี 1522 3. เรือเกลเลียนในช่วงศตวรรษที่ 16 เรือเกลเลียนเรือขนาดใหญ่ของสเปนเริ่มเข้ามาแทนที่เรือคาแรกสามารถบรรทุกปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักมากได้สูงถึง60กระบอกโดยลูกเรือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วและง่ายกว่าเรือคาแรกที่ใช้กันมาก่อนหน้านั้นกะลาสีเรือชาวยุโรปใช้เรือเกลเลียนสำหรับขนส่งสิ่งของที่ขโมยมาจากดินแดนอาณานิคมและจากการต่อสู้ในสงครามการใช้เรือเกลเลียนในการรบเริ่มลดน้อยลงหลังจากยุคแห่งการสำรวจทางทะเลเนื่องจากมีเรือรบรุ่นใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอย่างไรก็ตามลูกเรือชาวยุโรปยังคงนิยมใช้เรือเกลเลียนเป็นเรือบรรทุกสินค้าจนถึงศตวรรษที่ 19 4. ปืนใหญ่ Falconet ในเรือที่ออกเดินทางสำรวจมักบรรทุกปืนใหญ่ไปด้วยและ Falconet เป็นหนึ่งในปืนใหญ่จากหลายประเภทที่เรือของยุโรปนิยมใช้กันด้วยคุณสมบัติที่มีน้ำหนักเบาตั้งอยู่บนกงล้อที่กะลาสีสามารถเข็นใช้ในระหว่างล่องทะเลหรือบนบกก็ได้นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่ลอมบาร์ดปืนใหญ่ภาคสนามในยุคกลางที่ลูกเรือนำมาใช้ในการเดินเรือมีรายงานว่าในการเดินทางของโคลัมบัสในปี 1492 ลูกเรือได้ยิงปืนใหญ่ลอมบาร์ดเพื่อแจ้งเตือนเรือต่างๆที่ร่วมขบวนว่าหน่วยเฝ้าระวังได้พบเห็นแผ่นดินแล้ว 5. Traverse Board กระดานสำรวจการเดินเรือเครื่องมือสำคัญที่นักเดินเรือชาวยุโรปใช้ในการนำทางขณะล่องไปในท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นเรือคาราเวลเรือคาแรกหรือเรือเกลเลียนต่างก็ต้องใช้ Traverse Board หรือกระดานสำรวจการเดินเรือเพื่อติดตามความเร็วและทิศทางของเรือครึ่งบนของกระดานประกอบด้วยเข็มทิศพร้อมช่องสำหรับปักหมุดไม้บอกเวลาทุกครึ่งชั่วโมง
กะลาสีที่คอยเฝ้าดูกระดานสำรวจนี้จะคอยสังเกตและกำหนดทิศทางที่เรือกำลังมุ่งหน้าไปจากนั้นจึงทำเครื่องหมายทิศทางนั้นบนกระดานโดยใช้หมุดไม้ที่ครึ่งล่างของกระดานโดยจะทำเครื่องหมายตามความเร็วของเรือด้วยหมุดไม้ด้วยเช่นกัน 6. Backstaff เครื่องมือวัดระดับความสูง Backstaff เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเดินเรือโดยกะลาสีเรือจะใช้ Backstaff สำหรับวัดระดับความสูงโดยสังเกตจากเงาของดวงอาทิตย์ Backstaff ถือเป็นเครื่องมือที่มีการพัฒนาแล้วใช้งานง่ายกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องมือวัดระดับความสูงแบบอื่นๆที่ใช้กันก่อนหน้านี้อย่าง Quadrant และ Crossstaff ซึ่งผู้ใช้จำเป็นต้องจ้องมองดวงอาทิตย์ในปี 1594 จอห์น เดวิด กะลาสีเรือชาวอังกฤษเป็นผู้ที่คิดค้นการใช้งานแบ็กสตาร์ฟแบบที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้นขณะกำลังค้นหาเส้นทางการเดินเรือไปทางตะวันตกเฉียงเหนือหรือ North West Passage ผ่านคาบสมุทรอาร์กติกจนทำให้จอห์น เดวิสได้รับการยกย่องจนมีการขนานนามแบ็กสตาร์ฟรุ่นนี้ว่า Davis Quadrant 7. Astrolabe เครื่องมือนำทางบนท้องฟ้าเครื่องมือนำทางอีกชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ควบคู่กับ Backstaff คือ Astrolabe เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำทางบนท้องฟ้าในการวัดและกำหนดตำแหน่งของเรือโดยอ้างอิงกับวัตถุในท้องฟ้าหรือในอวกาศกะลาสีเรือใช้ Astrolabe ในการวัดมุมระหว่างขอบฟ้ากับวัตถุบนท้องฟ้าเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวเพื่อกำหนดลองจิจูดและลัติจูดของเรือนั่นเอง